เจริญธรรมยามค่ำคืนนะสาธุสับสนอยู่เมื่อกี้อยู่นู่นยามเย็นเลย มานี่ยามค่ำคืน ก็เลยนึกอยู่เนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันเนาะวันนี้กลับมาเดินทางมาเยี่ยมถ้ำแจ้งชาวถ้ำแจ้งเนาะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึง เจอแม่ชีเยอะมากเลย มองออกไปนี่ขาวโพลนเลยนะแม่ชีอยู่วัดเราไม่มีแม่ชีแต่ ก็เลยไม่คุ้นเท่าไหร่ ที่ลำพูนเนาะวันนี้เดินทางมาเยี่ยมทำแจ้งมาธุระถึงวันที่27เนาะ27มาธุระวันนี้มาแล้วก็ดีใจเนาะดีใจที่ยังเห็นทุกคนอยู่ดีกันอยู่ แต่รู้สึกว่าแม่ชีเรานี่จะเหนียวแน่นมากนะการปฏิบัติธรรม มองไปขาวโพลนเลยชุดแม่ชีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมีใครรู้บ้างว่าทำไมแม่ชีถึงใส่ชุดขาวมีใครตอบได้ไหมแม่ชี มีใครสงสัยไหมว่าทำไมแม่ชีต้องใส่ชุดขาวไม่มีใครสงสัยเลยเหรอว่าเพราะอะไรงั้นจะพูดให้ฟัง คือชุดขาวนี่เนาะแม่ชีนี่ชุดขาวคือเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความขาวความใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของแม่ชีเราเพื่อเตือนสตินะให้เราระลึกในเครื่องแบบที่เรานุ่งห่มอยู่นั่นแหละในความขาวบริสุทธิ์ให้มีสติในการระมัดระวังสำรวมซึ่งกายวาจาใจของตนในการสำรวมระมัดระวังเห็นไหมผ้าที่ขาวสะอาดนะระมัดระวังอย่าให้มันเปื้อนให้มีสติคือผ้าเครื่องแบบที่เราสวมใส่ให้เราน้อมขึ้นมาหรือว่าเป็นลักษณะของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนซึ่งแตกต่างจากบุคคลทั่วไปถ้าบุคคลทั่วไปอย่างปุถุชนอย่างชาวบ้านเขาใส่เครื่องแบบเขาไม่ได้ระมัดระวังอะไรอยากนั่งตรงไหนก็นั่งอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ระมัดระวังว่าจะเลอะไม่ได้ต้องประคับประคองสติในการระมัดระวังทีนี้แม่ชีเราหรือนักปฏิบัติธรรมเราไม่ว่าจะเป็นแม่ชีที่โกนหัวหรือแม่ชีพราหมณ์อย่างผู้ปฏิบัติธรรมที่มาใส่ชุดขาวก็ตามนะก็เป็นเครื่องเตือนสติว่าเครื่องแบบที่เราสวมใส่นี่แหละให้เราได้ระมัดระวังทีนี้ให้เราพิจารณาเข้ามานั่นเป็นเครื่องแบบในเมื่อเราเห็นแล้วให้เราพิจารณาน้อมเข้ามาให้ภายในของเราเมื่อเครื่องแบบที่เราใส่ขาวแล้วมาดูสำรวจดูกายเราขาวสะอาดไหมวาจาเราเป็นยังไงขาวสะอาดเหมือนเครื่องแบบที่เราใส่ไหมเห็นไหมกายวาจาใจเราเป็นยังไงขาวสะอาดไหมเหมือนเครื่องแบบที่เราสวมใส่ไหมเป็นเครื่องเตือนสติเราเห็นไหมยิ่งเราเป็นแม่ชีที่บวชเข้ามาโกนหัวแล้วจะแตกต่างจากชีพราหมณ์ที่บวชพราหมณ์ที่ไม่ได้โกนผม เพราะว่าเรียกว่าเป็นผู้ที่มีศักดิ์ที่สูงกว่าเห็นไหมถึงจะรักษาศีลเท่ากันเท่ากันก็ตามกับผู้ที่ไม่ได้โกนหัวนะนี่แหละให้เราระลึกสติระลึกให้รู้จักเรียกว่าเพศของตัวเองระลึกเห็นไหมรักษาศีลเท่ากันอยู่แต่แม่ชีพราหมณ์ที่ไม่ได้โกนหัวก็ยังต้องกราบไหว้แม่ชีที่โกนหัวเพราะเห็นไหมความเข้มความ
ความเข้มงวดคือมีศักดิ์ที่เหนือกว่ามีความเสียสละมากกว่าอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมให้เราพิจารณาให้เข้าใจเห็นไหมให้เราประพฤติปฏิบัติในรูปธรรมนามธรรมนี่เห็นไหมเรามาปฏิบัติธรรมรูปธรรมคือกายวาจาใจกายวาจาของเรากายวาจานามธรรมก็คือใจเห็นไหมปฏิบัติใจให้เป็นธรรมปฏิบัติกายให้เป็นธรรมยังไงกายถึงจะเป็นธรรมก็คือการที่ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนซึ่งตนเองและผู้อื่นเนี่ยเป็นธรรมเห็นไหมกายวาจายังไงเป็นธรรมการพูดก็พูดด้วยกันไม่เพ้อเจ้อไม่สอดเสียดเห็นไหมเป็นธรรมนี่เรามาปฏิบัติธรรมเราต้องเข้าให้ถึงว่าธรรมคืออะไรเห็นไหมเมื่อเราปฏิบัติรูปธรรมนามธรรมเสียงเนี่ยก็เป็นรูปอันหนึ่งเห็นไหมเราต้องพูดด้วยความสำรวมระมัดระวังอะไรที่จะเป็นเหตุให้กระทบกระเทียบซึ่งกันและกันทำร้ายผู้อื่นเราก็ไม่พูดเห็นไหมนี่คือการปฏิบัติธรรมนามธรรมคือใจก็เป็นธรรมการปฏิบัติธรรมมีแค่สองอย่างแค่กายกับใจเห็นไหมทำให้ขาวรักษาความขาวความบริสุทธิ์ให้ประดุจดั่งผ้าขาวที่เราสวมใส่นี้ไว้เห็นไหมเป็นเครื่องแบบนะให้เราน้อมเข้ามาพิจารณาชีพระก็เหมือนกันนะนั่นแหละมันเจริญเมตตาซึ่งกันและกันเราไปอยู่ลำพูนเมื่อตอนเย็นได้คุยกับหมอสองเราไปอยู่ลำพูนไปบิณฑบาตเราก็ได้ให้พรแล้วก็มีการหยาดน้ำเห็นไหมแต่เขาก็ทำหยาดน้ำแล้วก็พร่ำบ่นอุทิศบุญอ้อนบอนขอนั่นขอนี่อุทิศให้กับผู้ล่วงลับผู้อะไรแต่ก็เป็นการทำตามเมื่อเช้าเราก็เลยถามไอ้ที่น้ำที่หยาดอยู่เนี่ยรู้ไหมว่าสื่อถึงอะไรเขาบอกหยาดน้ำนี่หมายถึงอะไรเขาตอบว่าไงนะหยาดน้ำก็อีมานี้ไง คำว่าหยาดน้ำเนี่ยนะเราจะคำว่าหยาดน้ำเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ฉาดหยาดน้ำอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ตามหรือดวงวิญญาณใดๆก็ตามหรือผู้ที่เราปรารถนาดีก็ตามเห็นไหมการหยาดน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำใจนะเห็นไหมน้ำที่มีรสเลิศที่สุดก็คือน้ำใจการอุทิศบุญการหยาดน้ำก็คือน้ำใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เราส่งน้ำใจหยาดน้ำใจกวดน้ำใจออกไปซึ่งกันและกันนั่นแหละบุญจะเกิดขึ้นนั่นแหละคือความร่มเย็นจะเกิดขึ้นเห็นไหมเมื่อเราส่งออกไปถึงผู้หนึ่งผู้ใดผู้นั้นก็จะได้รับผลบุญนั้นด้วยคือน้ำใจที่เรามีให้ต่อกันเพราะฉะนั้นการเป็นอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่างพวกเราอยู่ร่วมกันนะแม่ชีอย่างผู้ปฏิบัติธรรมหรือใครก็ตามที่ทำบุญแล้วก็อุทิศบุญหยาดน้ำนั่นแหละคือน้ำใจเห็นไหมการที่เราระลึกถึงบุคคลนั้นนั่นแหละเราทำบุญแล้วเราลึกถึงคนนั้นนั่นแหละเห็นไหมเรามีน้ำใจที่ส่งออกไปเราก็ได้รับกระแสนั้นด้วยคือความอิ่มใจเห็นไหมการหยาดน้ำที่ถูกวิธีคือน้ำใจไม่ใช่น้ำที่เราเข้าใจกันแต่มันเป็นกุศโลบายเห็นไหมเพราะน้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นนะเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นนะถ้าเราอยากอุทิศบุญกรวดน้ำให้กับใครไม่ต้องใช้น้ำก็ได้แต่ให้ใช้ใจนะใจที่ดีนั่นแหละใจที่เป็นบุญใจที่มีเมตตาเนี่ยเห็นไหมใจที่มีเมตตานี่ก็เป็นการหยาดน้ำเหมือนกันใจที่มีเมตตามีกรุณามีมุทิตาเห็นไหมนี่แหละเป็นการกรวดน้ำเป็นการหยาดน้ำที่ถูกต้องตามหลักที่พุทธเจ้าสอนนะเพราะนั้นแล้วใ
ให้พวกเราหมั่นกรวดน้ำอุทิศบุญ ให้ซึ่งกันและกัน แล้วพวกเราจะได้รับความร่มเย็นผู้ที่เราอุทิศให้เขาก็จะได้รับผลบุญนั้นด้วย ก็คือความสงบร่มเย็นความสุขน้ำใจที่มีต่อกันและกันเนาะเห็นไหมผู้ที่มีน้ำใจต่อผู้อื่นเนี่ยจะเต็มไปด้วยมิตรและบริวารเหมือนการให้ทานนั่นแหละเห็นไหมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำเป็นตัวอย่างท่านไม่ต้องเอาน้ำมาหยาดเลยทำไมผลบุญถึงล้นหลามล่ะท่านมีน้ำใจในการแบ่งปันคือทานใช่ไหมผู้ที่มีน้ำใจแบ่งปันซึ่งกันและกันมีน้ำใจซึ่งกันและกันย่อมเป็นที่รักของหมู่คนทั้งหลายและบุคคลเช่นนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามย่อมถูกลายล้อมไปด้วยมิตรและบริวารเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราเข้าใจไหมสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาทำน้ำใจที่แบ่งออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลนะพวกเราอยู่ร่วมกันให้มีสิ่งนี้ไว้แล้วพวกเราจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบร่มเย็นเพราะใจตรงนั้นเป็นธรรมเป็นธรรมธรรมความเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะเมตตาธรรมนะนั่นแหละโอ้ใจสั่น มาเจอแม่ชีแล้วใจสั่นตื่นเต้น ครับดิมีคำถามเข้ามาไหมหมอสองครับสักครู่นะครับ มาครับเดี๋ยวระหว่างรอคำถามจากทางบ้านนะครับ ก็ถามพระครูบาครับเรื่องเมื่อสักครู่ครูบาพูดถึงเรื่องทานใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะไปถึงเรื่องว่าเมตตาที่แผ่เมตตาทานแล้วก็เมตตาตัวเมตตาแท้จริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมตตาที่เป็นเมตตาแท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะครับเมตตาที่แท้จริงเป็นยังไง เหมือนเราจะพูดไปจนหมดแล้วนะ มันมีเจืออะไรอยู่ในนั้นไหมครับหรือว่าก็ทำทิ้งไปเลยก็ทำทิ้งไปเลยนั่นแหละคือเมตตาเมตตาก็รู้จักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นแหละอันนี้นะเมตตารู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันพวกนี้ก็จัดอยู่ในเมตตาเหมือนกันเมตตากันแล้วก็เมตตาตนเองเมตตาผู้อื่นก็คือการที่ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่คือหลักความเมตตานะเมตตาครับงั้นเรามีทานแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องเมตตาแล้วทีนี้เราเข้าใกล้ภาวนาเรื่อยๆเราไปที่ศีลกันต่อเลยครับครูบาครับทำไมการถือศีลถึงทำให้ภาวนาทำไมการที่เรารักษาศีลสำรวมกายวาจาใจทำให้การภาวนาถึงสมูทลื่นขึ้นเหรอครับคือศีลเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นเครื่องกั้นจิตกั้นใจเนี่ยให้ไม่ให้ตกไปในโลกที่ชั่วศีลเนี่ยคือเครื่องกั้นทุกข์กั้นเหตุแห่งทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดศีลเนี่ยนะศีลเนี่ยเห็นไหมศีลอย่างศีลห้าเนี่ยเห็นไหมศีลห้าข้อหนึ่งการไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเมื่อเรารักษาศีลด้วยการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจก็ดีไหมมันก็เป็นการระงับซึ่งเรื่องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมพวกนี้มันก็ทำให้จิตใจเราเนี่ยเป็นอยู่ด้วยความเรียกว่าสงบนะไม่ได้เป็นอยู่ด้วยความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงนะพอเราภาวนาเนี่ยใจมันก็สงบคือมันไม่มีเครื่องกวนใจไม่มีบริโภคเครื่องกังวลทำให้เราคอยกวนใจเรานะอย่างข้อ2อทินนาเนี่ยการที่เราไม่ได้ลักขโมยไม่ได้ยึดเอาถือเอาในสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย
เราก็ไม่ต้องกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงว่าเจ้าทรัพย์ก็จะจับได้ การเป็นอยู่ของเราคือมันเป็นอยู่ด้วยความบริสุทธิ์อ่ะเป็นอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจมันก็ย่อมมีความสงบบริสุทธิ์อยู่ไม่ต้องกังวลไม่มีโทษนั่นเองไม่ประพฤติผิดในกามอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องคอยกังวลเป็นอยู่ด้วยความสงบไม่โกหกพูดเท็จเนี่ยก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าเขาจะจับได้ไม่ต้องคอยกังวลว่าไม่ต้องคอยคิดหาเหตุหาผลที่จะสร้างเรื่องหลอกไปมันเป็นความบริสุทธิ์คือไม่หลอกตัวเองแล้วก็ไม่หลอกผู้อื่นด้วยเห็นไหมการไม่ดื่มสุราเมลัยอย่างเงี้ยเห็นไหมก็คือการไม่ทำให้สติปัญญาของตนเสื่อมถอยเพราะลำพังมันก็เมากันอยู่แล้วเห็นไหมนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุให้เกื้อกูลในการภาวนามันจะเป็นทางใจที่สงบใจที่สงบอยู่บริสุทธิ์อยู่มันก็สามารถดำเนินเข้าไปสู่ในเส้นทางอันบริสุทธิ์ได้มันเป็นอย่างนั้นคือการรักษาศีลเนี่ยเห็นไหมศีลเนี่ยการลงในศีลเนี่ยแม้ผู้อื่นไม่รู้ตนก็รู้เห็นไหมแม้ผู้อื่นไม่รู้ตนก็รู้เมื่อตนรู้อยู่เนี่ยเมื่อเราล่วงไปในศีลแล้วเนี่ยเมื่อผู้อื่นไม่รู้ตนก็รู้แม้ไม่มีคนรู้เราก็รู้เห็นไหมเพราะเราก็คนหนึ่งที่รู้เห็นไหมอย่าคิดว่าเราอยู่คนเดียวทำอะไรแล้วไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นอย่างน้อยๆก็เรานี่แหละคนหนึ่งที่รู้ที่เห็นอยู่เห็นไหมเมื่อล่วงไปแล้วทีนี้มันก็ต้องคอยปกปิดโทษของตัวเองใจที่คอยปกปิดโทษของตัวเองนั่นนะมันไม่มีทางสงบมันจะคอยกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงหาวิธีซ่อนเร้นอยู่เห็นไหมมันภาวนาไม่ได้จะไปภาวนาในการเรียนรู้ยอมรับกับความจริงไม่ได้เห็นไหมพอไปก่อไฟปุ๊บต้มน้ำจะถอนขนยังไม่ทันได้เสร็จเลยมันมีความกลัวเกิดขึ้นอีกแล้วว่าเราทำตรงนี้เดี๋ยวตาที่เป็นของเพื่อนอะที่เป็นเจ้าของนะจะมาเจอเดี๋ยวเขาจะรู้อย่างเงี้ยก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งละเห็นไหมย้ายไปอีกที่หนึ่งไปกระท่อมที่สองไปชำแหละกะว่าจะต้มแล้วไปตรงนั้นพอก่อไฟติดชำแหละเสร็จกำลังจะทำกินมันมีความคิดความกังวลเกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเห็นอีกแล้วเห็นไหมย้าย3 ที่แล้วยังไม่ได้กินเลยไก่ตัวเดียว เพราะมันกลัวไงมันรู้ว่ามันผิดเห็นไหมทั้งที่ไม่มีใครเลยมีแค่เราในกลุ่มซึ่งเป็นกลางคืนเป็นยามวิกาลด้วยแต่มันรู้ว่าไก่ที่ได้มามันได้มาด้วยความไม่ถูกต้องมันก็จะมีความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ในนั้นใช่ไหมเอาไปมาไม่ได้กินจากจะต้มจะย่างเอาไปมาเลยเผาไฟ มันจะสุกเร็วไหนวะกัน เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโทษของการทำผิดศีลมันเป็นอย่างนั้นการทำผิดเนี่ยแม้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นตนก็รู้ตนก็เห็นมันก็เลยเป็นอยู่ด้วยความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่งั้นอย่างเมื่อก่อนนะคนในวัดเรานี่แหละเห็นไหมเมื่อก่อนตัวเองก็ไปคือตัวเองก็ไม่ธรรมดาว่างั้นไม่ธรรมดาคือไม่ลงใครไม่ยอมใครคือมีคู่กรณีเขาก็จะมาแจ้งความเราไว้ ว่ามีเรื่องกับคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยพอเห็นคนนั้นคนนี้ขับรถผ่านปุ๊บก็มาอีกแล้วเขาจะชนโยมอย่างเงี้ยทั้งที่เขาก็ขับไปปกติเห็นไหมคือมันมีเรื่องคือมันก็มีความกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงอยู่ภายในใจเป็นอย่างนั้นจิตมันไม่บริสุทธิ์มันก็เลยเป็นโทษไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องให้กับตัวเองแค่ใบไม้ร่วงก็หลอนกังวลคือมันมีเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนั่นเองระหว่างการรักษาศีลการสำรวมระมัดระวังในศีลคือกายวาจาใจของตนเนี่ยตอนนี้เราจะเป็นเครื่องกั้นให้เราเบื้องต้นเราจะเป็นผู้รักษาศีลแต่เมื่อเรารักษาศีลได้แล้วศีลนั่นแหละจะเป็นผู้รักษาเราให้เพราะอะไรเมื่อเรารักษาศีลได้แล้วศีลนั่นแหละเป็นผู้รักษาเราให้เป็นอยู่โดยปราศจากโทษคือมันจะไม่มีโทษเรารักษาวาจาได้ด้วยการไม่พูดปดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่กระทบกระเทียบไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเห็นไหมแล้วตัวนั้นแหละก็จะรักษาเราก็คือเป็นที่รักของหมู่คนทั้งหลายเห็นไหม
ไหมคือไม่มีโทษ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีโทษ อยู่ไปไหนก็มีแต่คนอยากอยู่ใกล้มันเป็นอย่างนั้น เราไม่ได้ยึดเอาไม่ลักขโมยในสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ไม่โลภแต่ยินดีในการแบ่งปันแจกจ่ายออกไปเห็นไหมไปอยู่ไหนก็เป็นที่รักของหมู่คนทั้งหลาย เต็มไปด้วยมิตรบริวารเห็นไหมมันรักษาเราไหมนี่ไปไหนก็เป็นอยู่ด้วยความปราศจากโทษและสบายมันเป็นอย่างนั้นศีลสำคัญ ในประสบการณ์ของครูบาครับ ตอนที่มาภาวนา มันมีเรื่องกวนใจขึ้นมาเยอะที่สุดเรื่องที่กระทบนะครับ คือยังไง แบบว่าที่ครูบาบอกว่ามันต้องในชีวิตก็ต้องเคยมีผิดศีลไปขโมยไก่หรือไปอะไร อย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ พอมาบวชภาวนา มี คือสมัยที่เราอยู่ทางโลกเนาะเรายังไม่ได้รักษาศีลอะไรเนี่ย เราก็สนุกกับการยิงนกตกปลาใช้ชีวิตสัมมาเลเทเมาเป็นธรรมดานั่นแหละ แต่ทีนี้พอเรามาบวชเรามาภาวนา เชื่อไหมว่ากรรมเก่าๆการกระทำเก่าๆของเราเนี่ย มันผุดขึ้นมาหมดเลย มันมากวน พอเรามาได้ฝึกเจริญสติสมาธิพอจิตสงบปุ๊บลงมันย้อนอดีตไปเห็นเลย มันทวนไปเห็นการกระทำเก่าๆของเราไปเห็นเราเคยยิงสัตว์เนี่ย เราเคยล่าสัตว์เนาะเป็นนายพรานตามป่าล่าสัตว์เนี่ย ภาพตรงหน้าปรากฏขึ้นมาเนี่ย ยังกระเดินอยู่สวนสัตว์ สัตว์ที่เราเคยฆ่าเคยเบียดเบียนเขานั่นแหละมาเดินเนี่ยให้เห็นตรงหน้าเลย มาเดินให้เห็นเลยแล้วมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เหตุขณะนั้นที่เห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมอ๋อเพราะเราสร้างเหตุนี้ไว้เราถึงได้รับผลกรรมแบบนี้ พอเห็นแล้วปุ๊บเราก็เลย พอเราเลยน้อมจิตเข้ามาตั้งอยู่ที่ปัจจุบันอันนี้ก็คือการที่มาภาวนาแล้วก็มาพัฒนานี่แหละการรักษาศีลประพฤติปฏิบัติตนให้ออกจากพฤติกรรมและการกระทำเดิมๆนี่แหละคือมันจะไปเห็นอย่างนั้นคือเบื้องต้นเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าในการศึกษาเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าอะไรที่จะเป็นประโยชน์เป็นโทษกับเราเบื้องต้นในการศึกษาจนเราไปเห็นนู่นแหละเห็นว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาเคยสร้างเหตุไม่ดีไม่ร้ายยังไงมามันจะลื้อไปเห็นเขาเรียกว่าไปเห็นอดีตของครูบาไปเห็นอดีตเห็นตั้งแต่ปัจจุบันที่เรานั่งเนี่ยมันจะย้อนไปอดีตเห็นหมดเลยเหมือนเรานั่งดูซีรีส์นี่แหละเพราะว่าเป็นอนุโลมปฏิโลมไปอดีตแล้วก็มาปัจจุบันเรามาเห็นอ๋อที่ผ่านมาเราทำกรรมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผลของชีวิตเราก็เลยเป็นทุกข์อยู่แบบนี้แต่ปัจจุบันณขณะนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันเรียกว่าเป็นความรู้สึกตัวใจดวงนั้นจะเกิดเต็มไปด้วยความมีหิริโอตตัปปะคือเริ่มมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาตรงนี้จะตระหนักในการรักษาศีลมากที่เริ่มภาวนาแล้วเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วจะไม่หวนกลับไปสู่ที่เดิมของครูบาไปเห็นเหมือนกันไปเห็นแล้วก็พอปัจจุบันปุ๊บเราก็มาพัฒนาเหตุเดิมๆที่เราเคยกระทำมาแล้วก็เว้นไม่กระทำซ้ำเพราะมันเป็นเหตุที่ทำให้เราเกิดโทษเห็นไหมพอเราไม่สร้างเหตุเดิมมันก็ไม่มีโทษไม่มีโทษเกิดขึ้นกับเราแล้วในปัจจุบันเราสร้างเหตุที่ดีขึ้นมานี่กวนแค่เราเรียนรู้แล้วก็ยอมรับกับตัวเองให้ได้ว่าเราเคยผิดพลาดอะไรทำอะไรแล้วก็ยอมรับแล้วก็เรียนรู้มีฉันทะมีความยินดีที่จะแก้ไขที่จะพัฒนาตนมันก็สามารถพัฒนาได้เห็นไหมคือมันจะไปเห็นอย่างนั้นแหละภาวนาเริ่มต้นจะไปเห็นความชั่วตัวเองไม่ได้เห็นความดีหรอกพอไปเห็นความชั่วของตัวเองนี่แหละถึงจะพัฒนาไปในทางที่ดีได้นะพัฒนาไปทางที่ดีได้ไปเห็นอย่างนั้นหลายๆคนก็จะไปเป็นอย่างนั้นไปเห็นพอไปเห็นปุ๊บเราก็ขออโหสิกรรม
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอย่างนี้นะมันก็หลุดออกไป จากนั้นการภาวนาเราก็เรียบง่ายมันก็มีเป้าหมายไปในทางเดียวแล้วเป้าหมายเพื่อออกจากสิ่งเหล่านี้ เพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างเงี้ยมันจะรู้ละเหตุแห่งทุกข์อะไรที่เป็นเหตุแห่งทุกข์เราก็เว้นไม่กระทำในเหตุนั้น การขอขมากรรมหรือการขออโหสิกรรมเนี่ยมีผลทำให้การภาวนาลื่นขึ้นด้วยเหรอครับ มีผล มีผล การขอขมากรรมมันก็เป็นการเรียกว่ามันมีผลนะมันเหมือนเปิดทางเลยนะมีผล การขอขมากรรมเนี่ยก็เหมือนกันขอโทษนี่แหละ ขอโทษ ขออภัยนี่แหละเห็นไหมขอขมากรรมเป็นอย่างนั้นเห็นไหมสมมุติว่าเอ้าอย่างมีคนมาด่าหมอสองอย่างเงี้ยหมอสองแล้วถ้าหมอสองให้อภัยเขามันจะมีโทษไหมไม่มีนั่นแหละมันก็เลยสำคัญการขอขมากรรมและการขออโหสิกรรมคือไม่มีโทษติดอยู่มันจะเป็นอย่างนั้นเป็นการให้อภัยซึ่งกันและกันรู้สึกเหนื่อยหายใจไม่ทัน ดูคำถามทางบ้านสักครู่นะครับ โดนกาแฟเข้าไปรู้สึกเหนื่อย แรงมากเลยกาแฟทำแจงเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมื่อกี้เราไล่มาตั้งแต่ทานศีลภาวนา เราเข้าภาวนาพาร์ทภาวนาครับครูบาถ้าสมมุติว่าคนที่เริ่มทำทานมีจิตเมตตาแล้วใช่ไหมครับ รักษาศีลทำรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยแล้ว อยากจะเริ่มภาวนาตั้งต้นเลยครูบาแนะนำอย่างไรครับ ก็ต้องเริ่มจากการรักษาศีลนี่แหละนี่คือเราเริ่มรักษาศีลนี่แหละคือเริ่มภาวนาแล้ว ครับ เพราะว่าภาวนาคือการพัฒนา รักษาศีลนี่แหละเริ่มภาวนาแล้วเริ่มฝึกสตินี่แหละรู้กายรู้ว่ารู้ทันซึ่งกายวาจาใจของตัวเองนี่แหละนี่แหละคือการภาวนา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้กายวาจาใจของตัวเองเนี่ยรู้ทันจิตใจตัวเองเนี่ยนั่นแหละมันก็เป็นศีลรักษาศีลไปในตัว เป็นการภาวนาไปในตัว การภาวนาและการพัฒนาตนนั่นเมื่อเราเฝ้าดูใจตัวเองเห็นใจเราเห็นไหมเห็นความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นภายในใจตนแล้วก็เรียนรู้ในการระงับดับมันซะนั่นแหละคือการภาวนาเมื่อมันก็เป็นการรักษาศีลไปในตัวเป็นศีลไปในตัวนะคือภาวนาแล้ว แปลว่าคนที่มีสติเท่าทันอารมณ์ของตัวเองเนี่ยเหมือนศีลมันก็จะเป็นการระมัดระวังไปในตัวอยู่แล้วเพราะ ใช่มันเป็นศีลไปในตัว เป็นศีลไปในตัว มันไม่ได้ไปไล่รักษาศีลเป็นข้อๆแล้วมันจะเป็นศีลไปในตัวในการฝึกเจริญสตินี่แหละรู้ทันจิตใจตัวเองนี่แหละเห็นกิเลสตัวเองนี่แหละเห็นความพอใจไม่พอใจของตัวเองนี่แหละเรียนรู้ให้เท่าทันกับกิเลสเรียนรู้ให้เท่าทันทิฏฐิมานะพวกนี้แหละความเห็นของตัวเองเนี่ยที่มีเห็นไหมเรามีความเห็นมีความชอบใจไม่ชอบใจกับสิ่งนั้นยังไง เราเรียนรู้ให้เท่าทันเนี่ยเป็นศีลไปในตัวแล้วเพราะสติจะเป็นเบรกเครื่องกั้นให้เราไม่ได้ล่วงไปไม่ได้กระทำตามไปตามความรู้สึกนึกคิดของเรา มันก็เป็นศีลไปในตัวแล้วเพราะถ้าเราเท่าทันมันก็จะคล้ายๆว่าไอ้ที่มันผุดขึ้นมานั้นมันไม่มีเจตนารู้เท่าทันคือมันกิเลสเนี่ยมันไม่ได้กลัวอะไร มันกลัวการรู้ทันคืออวิชชาความหลงเนี่ยจะถูกแก้ก็คือแก้ด้วยความรู้เห็นไหมเพราะฉะนั้นสติก็คือความระลึกรู้เห็นไหมนั่นเองเมื่อรู้ปุ๊บก็จะหยุดจะยังไม่เชื่อให้เรียนรู้ดูก่อนสติจะเป็นเบรกจะไม่เชื่อตามสังขารที่ปรุงแต่งที่คอยลากเราเห็นไหมนั่นแหละ
นั้นตัวที่จะแก้ก็คือสติ ความรู้นี่แหละตัวที่จะเป็นศีลก็คือสติเนี่ยตัวที่จะเป็นธรรมก็คือสตินี่แหละ เรียนรู้จะเป็นเบรกให้ทุกอย่าง คล้ายๆว่าสมมติว่าเราเจอพระแล้วเราก็มีเขาเรียกว่าคำที่พูดขึ้นมาในใจที่มันเป็นอกุศลขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเท่าทันมันแล้วไม่ได้มีเจตนามันขึ้นมาเอง อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นกรรม ใช่ เพราะว่าท่านว่ากรรมก็ว่าด้วยเจตนา ตัวเจตนานั่นแหละคือกรรมนะถ้าเราไม่มีเจตนามันก็ไม่ได้เป็นกรรมนะแต่มันเป็นบางทีมันลึกขึ้นมาเอง เราแค่รู้มัน แต่ถ้าเรามีความกังวลก็สมมติว่าเราเจอครูบาอาจารย์ที่เราไม่ชอบใจแล้วมันเกิดความลึกในความไม่ชอบใจนั้นขึ้นมา ถ้าเราเห็นแล้วเรากลัวว่ามันจะเป็นกรรมก็ให้เราน้อมเข้าหาท่านน้อมเข้าหาท่านนั่นแหละวิธีแก้นะแก้ตัวนี้นะจะเป็นเหมือนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยคนมากๆนะก็จะมีคนที่ทำอะไรที่ไม่ถูกใจเราบ้างอย่างเงี้ยเราเกิดความไม่ชอบใจนะก็ให้เราเข้าหาคนนั้นน้อมผู้ที่ฉลาดรักษาใจตนนั่นแหละคือปราชญ์คือบัณฑิตนะวิธีไหนก็ตามที่จะเป็นเหตุคือจะเป็นอุบายที่ชำระใจตัวเองให้เอาเลยเห็นไหมเราไม่ชอบใครให้เราเข้าหาคนนั้นแหละเพราะไอ้ความไม่ชอบนั้นมันคือทิฏฐิมานะคืออัตตาตัวตนของเราเรามาปฏิบัติธรรมเรามาเพื่อทำลายตนเห็นไหมถ้าเราเห็นว่าโอ้ใจเรามันเป็นอย่างนี้มันค้านต่อบุคคลนี้มันไม่ชอบใจกับบุคคลนี้มากเลยให้เข้าหาบุคคลนั้นการอ่อมน้อมถ่อมตนนะจะช่วยขัดเกลาความหยาบกระด้างของจิตใจเห็นไหมนั่นคือวิสัยของผู้ปฏิบัติตนแล้วปัญหาของการขุ่นเคืองภายในใจมันจะหมดไปในการปฏิบัติธรรมไหมพระอาจารย์พูดอยู่บ่อยไหมผู้ที่ยอมกับผู้ที่ด้อยกว่าตนนั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมคืออะไรที่ท่านพูดนะเห็นไหมคือการที่เรายอมให้คนที่เราไม่ชอบใจนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นการเอาชนะเขาหรือไม่ใช่เป็นการด้อยกว่าเขาไม่หรือมันไม่ใช่ว่าความโง่แต่มันคือความฉลาดความฉลาดคือเราเห็นเงื่อนภายในใจตนเห็นว่าเราเป็นทุกข์กับบุคคลนี้มากเลยเนี่ยแต่บุคคลนั้นเขาไม่ได้ทุกข์กับเราแต่ความเห็นของเราที่มีต่อเขามันเป็นเหตุให้เราทุกข์เห็นไหมเขาไม่ได้ผิดแต่เรามันผิดเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยนี่ถ้าเราฉลาดเนี่ยเห็นไหมให้เราเข้าไปหาเลยไปสารภาพไปบอกความในใจกับเขาขอสารภาพซะสารภาพไปรับใช้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ใจเราเนี่ยเรียกว่าเป็นอิสระทำให้ใจเรานี่บริสุทธิ์ใจไปด้วยมันจะทำลายซึ่งทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนของตนเห็นไหมนี่นั่นแหละคือผู้ที่ฉลาดในการหาประโยชน์เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นครูธรรมะนี่อยู่รอบตัวเราสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คือใจเราที่เดียวเราจะได้ใจเราจะได้ทำหรือไม่ได้ทำก็ขึ้นอยู่กับใจเราถ้าใจเราเป็นธรรมปุ๊บเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างจะเป็นธรรมหมดเลยการปฏิบัตินะเป็นอย่างนั้นเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อที่จะมาดีกว่าใครมาเหนือกว่าใครมาสูงกว่าใครแต่เรามาปฏิบัติเพื่อทำลายความเป็นตัวเองทำลายความเป็นตัวเรานี่แหละออกไปให้มันไม่เหลือแม้ความเป็นเรานี่แหละเนี่ยเราปฏิบัติให้หมดไปไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วยิ่งดียิ่งเด่นยิ่งสูงกว่าคนอื่นยิ่งมีฐานะสูงสักกว่าคนอื่นไม่ใช่เห็นไหมฉันมาปฏิบัติแล้วฉันมีหน้าที่ฉันสำคัญฉันเหนือกว่าคนอื่นไม่ใช่เพราะทุกคนในบนโลกนี้พอๆกันนั่นแหละ ทุกคนพอๆกันนะไม่มีใครดีกว่าเหนือกว่าสูงกว่าหรือต่ำกว่าทุกคนล้วนแล้วแต่เกิดมาเนี่ยไม่มีใครเหนือกว่ากันเลยเห็นไหม
ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์พวกเราทุกคนในที่นี้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีเหลือถ้าเราเห็นอย่างนี้พี่นาทำเขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์เนาะพี่นาลงไปถ้าเห็นอย่างเงี้ยใจตรงนั้นจะเป็นธรรมทันทีการปฏิบัติธรรมจะง่ายมากครูบาใช้หลักนี้มาโดยตลอดนะคือใจเราเนี่ยมันเห็นรายละเอียดพวกนี้มาตั้งแต่เป็นโยมเห็นไหมเมื่อก่อนเราทำงานเนี่ยเราเดินไปไหนไปเจอคนยากจนนอนตามข้างถนนตามขอทานเนี่ยก็เรียกว่าเราจะโอปนญิโกคือน้อมเข้ามาใส่ตนตลอดเราเห็นคนที่เขาทุกข์เราก็ว่าเราทุกข์อยู่นะพอมองคนโอ้เขาทุกข์กว่าเรายินจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาตลอดคือมีใจน้อมเข้ามานี่คือนิสัยของเพราะว่าผู้มีปัญญาคือเห็นเหตุจะสร้างเหตุไว้เราถ้าเห็นเขาลำบากปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เหยียบย่ำเราจะโอปนญิโกคือน้อมเข้ามาสอนตนคือว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาถ้าสภาพแบบเนี้ยถ้าเป็นเราจะอยู่ยังไงเห็นไหมมันจะไม่เหยียบย่ำกันมันจะอาศัยสิ่งที่เห็นนั้นน้อมเข้ามาสอนตนแล้วก็สร้างเหตุไว้เพื่อเป็นสมบัติของตนเราเป็นนิสัยอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนไปเจอคนขอทานอย่างเงี้ยโอ้ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีสภาพอย่างนี้เราจะอยู่ยังไงเนาะเราก็สร้างเหตุไว้ให้ทานเขาเราไม่รู้เลยว่าการกระทำของเราตอนนั้นมันเป็นการสร้างเหตุไว้เห็นไหมเป็นสมบัติติดตัวไว้เห็นไหมเพราะกลัวตัวเองลำบาก มันไม่ผิดจากคำที่ว่าอะไรนะผู้มีปัญญาถึงเพราะกลัวจนถึงให้ทานเห็นไหมที่ครูบาอาจารย์ชอบพูดโอ้นิสัยเรามันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนมันกลัวตัวเองลำบากมันสร้างเหตุไว้ตั้งแต่ไหนเลยนั่งรถไฟไปทำงานไปเจอคนท้องยืนอยู่ไม่มีที่นั่งเราเห็นแล้วเรารับไม่ได้เราลุกให้เขานั่งเรายืนตั้งแต่อุดรถึงกรุงเทพอะคิดดูยืนในความรู้สึกของเราว่าถ้าบุคคลนี้เป็นแฟนเราล่ะถ้าบุคคลนี้เป็นญาติพี่น้องเราล่ะเขาจะทุกข์เขาจะลำบากมันมีความรู้สึกอย่างนั้นตลอดเห็นไหมเนี่ยพวกเราทุกคนอยู่ที่เนี้ยเรามาปฏิบัติธรรมถ้าเราระลึกอย่างเงี้ยมันจะไม่เหยียบย่ำซึ่งกันและกันเลยเพราะมันกลัวตัวเองลำบาก เห็นเขาเป็นอย่างนั้นถ้าวันหนึ่งสภาพเนี้ยเป็นเราล่ะเห็นไหมมันจะไม่เหยียบย่ำซึ่งกันและกันใจตรงนั้นจะเป็นธรรมซึ่งเต็มไปด้วยเมตตาธรรมเนี่ยมันจะสร้างเหตุไว้มันจะเป็นอย่างนั้นมันมีแต่ความเมตตามีแต่ความอบอุ่นเย็นใจคือเห็นอะไรน้อมเข้ามาสอนตนเห็นอะไรน้อมเข้ามาสอนตนทุกอย่างจะเป็นครูเห็นไหมนั่นแหละคือการสร้างเรือนของใจแล้วสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราน้อมเข้ามาพิจารณาสิ่งนั้นจะเป็นสมบัติของใจเราสิ่งนั้นจะเป็นสมบัติติดตัวเราเป็นสมบัติติดตัวเห็นไหมไปอยู่ไหนก็อบอุ่นไปอยู่ไหนก็อบอุ่นเห็นไหมไม่เหยียบย่ำผู้อื่นยังสามารถเกื้อกูลผู้อื่นได้สามารถแบ่งปันผู้อื่นได้ด้วยเพราะอะไรเพราะเห็นว่าทุกเขาก็ทุกเราก็ทุกเนี่ยเพื่อนร่วมทุกไม่ต่างกันเลยมันจะยินดีไม่ทำร้ายกันไม่ทำร้ายกันไม่ทำร้ายกันเมื่อก่อนเราอยู่ใหม่ๆเนาะเมื่อก่อนเราคุ้นชินกับการอยู่คนเดียวพอมีญาติธรรมมีแม่ชีมาอาศัยด้วยเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขามาหวังพึ่งอะไรจากเราวะอย่างนี้นะเราก็ไม่เห็นรายละเอียดตัวนี้แหละเราวินาเห็นโอ้ที่เขาขนขวายมาที่ทุกคนขนขวายมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพื่อสิ่งเดียวกันทั้งนั้นก็คือทุกข์เขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์เนาะเราจะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถเกื้อกูลพวกเขาเหล่านั้นได้ด้วยการเป็นอยู่โดยปราศจากทุกข์คือไม่ทุกข์อย่างนี้นะเห็นไหมทุกคนในที่นี้ก็ไม่เหมือนกันก็ไม่ต่างกันนะที่ขนขวายมาเนี่ยเพราะอะไรสิ่งเดียวกันทั้งนั้นคือทุกข์เห็นไหมเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันแล้วเราต้องเห็นใจกันเราก็ทุกข์เขาก็ทุกข์จะมัวเสียเวลา
กระทบกระเทียบสมัวเสียเวลาเหยียบย่ำกันอยู่ทำไม มีวิธีไหนบ้างที่เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยซึ่งกันและกันให้ออกจากทุกข์เนี่ยไปด้วยกัน เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้นนี่แหละครูบาอาจารย์ถึงทำงานได้โดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยเหน็ดเหนื่อยเพราะท่านเห็นอย่างนี้เห็นไหมท่านเห็นอย่างนี้เกื้อกูลเก็บพวกเราทุกข์เนี่ยถ้าทุกคนใช้ปัญญาพิจารณารายละเอียดเหล่านี้ครูบารับประกันได้เลยนะทุกคนจะได้ธรรมะไปครองใจธรรมครองใจเพราะสิ่งเหล่านี้มันเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกไปอยู่ร่วมกันมันไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิล่ะอะไรก็ผิด อะไรก็ผิดหมดไปเลยความเห็นผิดอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งรับไม่ได้อันนั้นก็ไม่ชอบใจอันนี้ก็ไม่ชอบใจทั้งหมดเลยเห็นไหมการเป็นอยู่ของเราก็เลยมันจะยากลำบากแต่ถ้าเราน้อมพิจารณาให้มันไปในทางสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกทุกคนมาในที่นี้มีเป้าหมายเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันทุกคนคือเพื่อนร่วมทางเดินกันมันก็จะยินดีในการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปนั่นแหละ เราพูดกันเรื่องอะไรเนี่ย ไปยาวเลยนะครับ คือที่เรามาอยู่รวมกันนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญเหรอครับครูบาครับ ไม่มีเรื่องบังเอิญเพราะความทุกข์เนี่ยมันนำทางเรามา ถึงบอกว่าเราก็ทุกข์เพราะไม่ต่างกันมองออกไปสีหน้าแต่ละคนสิสีหน้าคือคนที่แบกความทุกข์ไว้เยอะเนี่ยมันดูไม่ยากดูเลยหน้าขมวด หน้าสีหน้าแววตาไม่ยิ้มแย้มไม่ผ่องใสนั่นแหละคนที่แบกความทุกข์ไว้นานมึงบอกเห็นไหมเราสังเกตไหมเวลาที่เราอยู่ร่วมกันแล้วอยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์ที่มันตึงเครียดที่มองออกไปไม่มีรอยยิ้มต่างคนก็ตึงต่างอะไรนั่นแหละคือมันทุกข์แต่ถ้าเรามองออกไปสีหน้าแววตาแล้วยิ้มแย้มนั่นแหละคือใจที่ไม่ทุกข์เห็นไหมอย่างคนมาหาครูบาทำไมครูบาถึงรู้ทำไมครูบาถึงจี้จุดเขาถูกแค่เดินเข้ามาหาเราก็รู้แล้วว่าใครทุกข์ใครไม่ทุกข์เนาะ เดินเข้ามาท่านนะหน้าไม่สดใสนั่นเราพูดคำเดียวแค่นั้นเลยร้องไห้เลย เห็นไหมคือมันดูออกเห็นไหมเราถึงบอกว่าเราอยู่ร่วมกันนะให้มีรอยยิ้มไว้เห็นไหมเมื่อก่อนที่เราอยู่ทำไมให้ยิ้มให้กันหน่อยสิเจอหน้ากันก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นไหมมันบอกคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมันบ่งบอกถึงใจที่ไม่มีอคติซึ่งกันและกันไหมใจที่ไม่มีอคติซึ่งกันและกันใจที่เป็นมิตรซึ่งกันและกันเห็นไหมใจที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพอเจอหน้ากันทักทายยิ้มแย้มจะเป็นอย่างนั้นถ้าเจอหน้ากันแล้วต่างคนต่างบึ้งนะใจนั่นแหละมันบ่งบอกคือมันมีความเป็นอคติภายในใจแค่เจอหน้ากันปุ๊บให้ เป็นอย่างนั้นเพิ่งดูออกไง เดี๋ยวไปดูคำถามทางบ้านอีกสักรอบนะครับครูบาครับ พอพูดมากแล้วแม่ชีเขาก็จะหมั่นไส้เลยอย่ามาอีกนะเขาจะบอกอย่างนี้ ครูบาอย่ามาอีกนะเขาบอก มาแล้วหาเรื่อง ให้หาเรื่องหน่อยสักหน่อยเนาะ มีคำถามจากแอปฟ้านะครับ คุณจุธารัตน์ถามว่าถ้าไม่ชอบ แล้วไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกัน จะมีอุบายอย่างไรให้เข้าไปแก้นิสัยได้คะ อะไรนะไม่ชอบแล้วไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกัน ใช่จะมีอุบายอย่างไรให้เข้าไปแก้นิสัยได้คะ เข้าไปแก้นิสัยได้ ก็ถ้าเรามีเหตุนะที่ต้องเป็นอยู่ร่วมกันน่ะถ้าเราเห็นแล้วว่าเราไม่ชอบมีอุบายให้เราเพราะว่าไปรับใช้นั่นแหละมันมีอุบายในการรับใช้นะ
ให้ไปรับใช้เลย รับใช้ไปอยู่ใกล้ๆคนนั้นแหละ ไปไปไปอยู่ใกล้ๆไปเปิดใจ ไปอยู่ใกล้ๆคอยรับใช้อยู่ใกล้ๆนั่นแหละเปิดใจศึกษาดูว่าบุคคลคนนั้นเป็นยังไง เป็นยังไง มันเป็นอย่างที่เราคิดไหมมันเป็นอย่างนั้นบางต้นการไม่ชอบบางทีเราก็ด่วนสรุปตัดสินไปด้วยความเห็นของเรา แต่ถ้าคนไม่ชอบบางคนแค่เห็นพฤติกรรมของเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ชอบแล้ว พฤติกรรมภายนอก ยังไม่ทันได้เรียนรู้ยังไม่ได้ศึกษาลึกๆภายในของเขาเลยว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะแค่เห็นกิริยาอาการท่าทางของเขาเนี่ยก็เป็นตัดสินแล้วว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี คนนั้นไม่สำรวมอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบแล้วทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้ใกล้ชิดยังไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้เห็นไหมอุบายก็คือให้เข้าไปหาคนนั้นแหละ เราไม่ชอบใครนะเข้าไปหาดูสิใจมันเป็นยังไง มันเป็นการทำลายซึ่งตัวทิฏฐิมานะของตน เข้าไปศึกษาเปิดใจ เวลาเขาทำอะไรก็มีอะไรให้ช่วยไหมอย่างเงี้ยเปิดใจไปเรียนรู้ศึกษาดูนิสัยใจคอเขาจริงๆมันเป็นยังไงเป็นอุบายเป็นการเปิดใจระหว่างเห็นไหมเปิดใจเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเห็นไหมตัวไอ้ความไม่ชอบใจมันก็เกิดมันก็ขึ้นอยู่จากการตัดสินของเรานั่นแหละเราตัดสินไปแล้วเราเชื่อไปตามความคิดความเห็นของเราเราก็ตัดสินไปอย่างนั้นเห็นไหมโดยที่ยังไม่ได้ศึกษาเลยอย่างเงี้ยในตัวบุคคลคนนั้นเนี่ยในตัวคนคนหนึ่งเนี่ยในภาพที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีไม่ว่าเขาและเราเห็นไหมมีทั้งดีและไม่ดีอยู่คู่กัน มันมีทั้งดีและไม่ดีให้เราเข้าไปศึกษาในมุมที่เราว่าเขาไม่ดีทำไม่ถูกแล้วเราไม่ชอบนั้นอาจจะมีมุมที่ดีก็ได้ที่เรายังไม่ทันได้ศึกษาเห็นไหมยังที่เรายังไม่ได้เห็นเลยอย่างเงี้ยแต่เราตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นมันก็เลยพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจากบุคคลนั้นไปก็อาจเป็นได้เห็นไหมแต่ถ้าเราเปิดใจในการเข้าไปศึกษาเราก็จะได้เห็นมันจะเป็นอย่างนั้นครับเคยได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าเข้ามาภาวนาให้ทำตัวเป็นผ้าขี้ริ้วใช่ทำเป็นเหมือนผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วเนี่ยรับได้ผ้าขี้ริ้วเนี่ยคือทำหน้าที่ถึงจะอยู่ต่ำก็ตามคอยเช็ดเท้าเช็ดอะไรจะเปะเปื้อนก็ตามแต่ผ้าขี้ริ้วนั้นก็รับได้ไหมรับได้ไม่มีโทษกับใครด้วยมีแต่ประโยชน์แต่อย่าลืมว่าผ้าขี้ริ้วนั้นน่ะสามารถทำความสะอาดได้เห็นไหมสามารถให้คนอื่นเช็ดให้ทำความสะอาดให้กับบุคคลอื่นได้เห็นไหมมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่ในตัวว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะเห็นไหมถึงจะเป็นผ้าขี้ริ้วแต่ก็มีคุณค่ามันมีคุณค่าของมันอยู่ในตัวใครจะเหยียบจะย่ำก็ไม่ได้เลือกล่ะ100 คน1,000 คนจะมาเหยียบมาย่ำผ้าขี้ริ้วมันก็เฉยอยู่เห็นไหมใครจะกระทบกระเทียบเหมือนใจเรานี่แหละใครจะกระทบกระเทียบก็รับได้เห็นไหมไม่สู้ละเป็นอย่างนั้นไม่สู้นั่นแหละผ้าขี้ริ้วห่อทองคือยอมให้คนอื่นแปลว่าแต่เราจะชนะใจตัวเองใช่คือสามารถยอมให้กับบุคคลอื่นได้ยอมได้แต่คือเราไม่ได้ไปเอาชนะใครแต่เราชนะใจตัวเองการชนะที่สูงสุดก็คือการเอาชนะใจตัวเองนั่นแหละเราจะชนะผู้อื่นเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีแพ้ใช่ไหมมันไม่ได้เสมอไปแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาชนะใจเราได้เราก็จะเป็นผู้ชนะตลอดใช่ไหมเราจะหันหน้าหรือย้ายตัวเองไปในทิศต่างๆเราก็ยังเป็นผู้ชนะอยู่ไม่งั้นถ้าว่าเป็นผู้ชนะ10 ทิศนะจะไปอยู่ในทิศไหนก็ยังชนะอยู่
ไม่แพ้หรือชนะใจตัวเองนะแต่ถ้าเรามุ่งที่จะไปเอาชนะผู้อื่นเห็นไหมผู้ที่เหนือกว่าเราก็มี ผู้ที่เขาเก่งกว่าเราก็มี ผู้ที่เขาเฉลียวฉลาดกว่าเราก็มีเห็นไหม เป็นอย่างนั้น มันไม่เสมอไปมันไม่แน่ถ้าเรามุ่งที่จะเอาแต่ชนะผู้อื่นเนี่ยจิตใจเราจะไม่มีทางสงบนะไม่มีทางสงบเต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยแรงผูกโกรธแรงอาฆาตแรงพยาบาทอยู่อย่างนั้นเห็นไหมแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาชนะใจตัวเองได้แล้วมันก็จะคลายออกจากทุกข์แรงผูกโกรธอาฆาตพยาบาทเหล่านี้นั่นแหละมันก็คือเป็นการมันจะเป็นชัยชนะที่ถาวรที่ไม่มีแพ้อีกเลยนะใช่นะเป็นผู้ชนะ10 ทิศ ได้เวลาแล้วนะล่ะนะก็ขอให้ทุกคนชนะได้ชัยชนะเนาะชนะใจตัวเอง วันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ